ือภาพที่ปรากฏบนจอภาพนี้ก็เป็นภาพที่เรียกว่านวัตกรรมสร้างสรรค์ค่อนข้างสูงมากในเรื่องของความคิดจินตนาการของผู้สร้างสรรค์ของพระองค์ท่านนะดูแล้วเนี่ยรูปที่ผ่านมาก็สามารถสื่อความได้ชัดเจนอันนี้ก็ชัดเจนแต่ว่ามีหลายจุดมันเป็นงานเหนือจริงหมดอะเหนือจริงคืองานทุกท่านของพระองค์ท่านเหนือจริงทุกชิ้นเอามาสร้างสรรค์ยะรูปโดยรูปนี้ผลประกอบการก็คือยังคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมคือพระองค์ท่านไปทรงงานหรือไปที่ต่างๆไม่ใช่ไปเที่ยวก็ไปทำงานอยู่ในแลนด์สเคปที่สวยงามในธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแต่พระองค์ใช้เสือตัวนี้หมอบแล้วก็เพ่งมองไปที่ต้นไม้กิ่งไม้ต้นหนึ่งที่อยู่ระยะหน้าคู่กับส่วนตัวเสือซึ่งไม่เน้นตัวแล้วเน้นเฉพาะส่วนศีรษะแล้วมองไปที่ตัวเสือเพ่งมองไปเลยและแบ็กกราวด์ข้างหลังเนี่ยก็น่าสนใจก็เป็นแลนด์สเคปอยู่ที่เหมือนทะเลเหมือนชายหาดแห่งหนึ่งที่มองมุมสูงและตรงกลางก็สื่อความหมายถึงเรื่องของจักรวาลหรือจักรภพเรื่องต่างๆเนี่ยกลางวันกลางคืนเนี่ยก็ซ้อนอยู่ในรูปนี้ด้วยรูปนี้ในแนวคิดก็ใช้สัญญาที่น่าสนใจแต่สำคัญที่น่าสนใจมากก็คือจินตนาการของผู้สร้างสรรค์ที่พยายามจะฝันถึงเรื่องของจักรวาลเรื่องของอยู่ที่ไกลเกินเอื้อมแล้วก็มาอยู่ในเอามาซ้อนอยู่ในแลนด์สเคปที่ว่าแล้วก็เสือตัวนี้ก็หมายถึงพระองค์ท่านก็เพ่งมองไปที่สิ่งที่จับต้องได้คือต้นไม้ข้างหน้าและสิ่งแวดล้อมข้างหลังก็สร้างขึ้นมาทั้งหมดก็รวมตัวกันนะนี่เป็นเรื่องของผลทางความรู้สึกจากรูปที่ปรากฏถ้าพูดในแง่ของทักษะที่จับต้องได้ก็คือองค์ประกอบก็คือตำแหน่งไม่ง่ายเลยส่วนของครึ่งของศีรษะของเสือแล้วก็เพ่งมองโฟกัสไปที่จุดที่เป็นโฟกัสก็เป็นมีต้นไม้แล้วก็ระยะมิดเดิลกราวกับแบ็คกราวก็คือเป็นเรื่องของจักรภพจักรวาลหรือเป็นแลนด์สเคปซึ่งมันหมายถึงสิ่งที่เป็นอาจจะเป็นความฝันหรือความหวังที่ผู้สร้างสรรค์ได้ตั้งไว้แล้วก็พยายามจะไปให้ถึงตัวนั้นนี่คือแบ็คกราวแต่สิ่งข้างหน้าก็คือเป็นสิ่งที่กำลังเผชิญกำลังทำอยู่ทำไปในสิ่งที่เผชิญแต่ความฝันก็อยู่ในแบ็กกราวด์ข้างหลังเนี่ยควบคู่กันไปอันนี้ผมก็ตีความในมุมมองผมนะฮะก็เรื่องงานคืองานชุดหลังๆของพระองค์ท่านเนี่ยที่ทรงโปรดมากก็คือเนี่ยงานชุดเนี่ยเป็นเรื่องของใช้จินตนาการใช้ความคิดฝันในเรื่องของสิ่งที่เป็นจับต้องไม่ได้และ intangible เนี่ยค่อนข้างมากก็เรียกแพชชั่นนะความฝันแพชชั่นแล้วองค์ประกอบฝีมือท่านก็เอาอยู่แล้วล่ะมันเป็นเรื่องเหนือจริงนะฮะเหนือจริงเรื่องสัญญาที่เหนือจริงจากความในใจของผู้สร้างสรรค์ครับ